น้ำลายหกถึงจะขนาดน้ำลายหกเลยเหรอหิวจัดขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้กินอะไรมากี่วันแล้ว วันเยี่ย วันเยียแล้วเหรอ ว้าร้อนเจี๊ยบ ร้อนเจี๊ยบไม่มีหรอกค่ะ เย็นเจี๊ยบมีอย่างเดียวร้อนเจี๊ยบไม่มีค่ะกินสิคะเลยอันนี้คืออะไรคะเขาเรียกว่าอะไรคะเครป หนุ่มเร็บ ฮะ เกร็บ เป็นคนตุรกีเหรอคะ เกร็บ เป็นอินเดียเลยน่ากินจังชิ้นเท่านี้เลยเหรอใส่เต็มปากเลยเหรองั้นจริงๆเหรอโอ้ดีนะกินไม่เก่งใจรายเลยอ่ะกินคนเดียวอิ่มคนเดียวด้วยอ่ะอร่อยไหมคะหิวมากหิวมากค่ะท่านผู้ชมมากินที่ริมทะเลบรรยากาศได้ใจจริงๆเลยดูรอบๆสิคะที่คิดว่าร้านขายอาหารมีที่แห่งเดียวแวะมาได้นะคะมีทะเลสาบไปดูด้วย